ชื่อว่าผู้ปกครองทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ย่อมรู้ดีว่าปัญหาอุปสรรคและเรื่องที่ไม่เป็นไปตามที่คิดเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้กับลูกๆทุกคนดังนั้นการแก้ปัญหาจึงเป็นทักษะที่สำคัญและจำเป็นต้องมีติดตัวไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่โดยเฉพาะเด็กๆหากได้รับการฝึกฝนให้มีความสามารถในการแก้ปัญหาได้ดีก็จะกลายเป็นคนที่มีความสามารถในการรับมือและจัดการเรื่องต่างๆในชีวิตไม่ว่าจะเป็นความเครียดความวิตกความกังวลการจัดการอารมณ์การควบคุมตนเองได้ดีกว่าคนอื่นช่วงคิดทันไอทีครั้งนี้จะนำเสนอถึงทักษะการแก้ปัญหาโดยการใช้ความสามารถในการเข้าใจปัญหาสามารถคิดวิเคราะห์เพื่อนำวิธีแก้ปัญหาที่ดีที่สุดไปใช้ให้เกิดประโยชน์กับชีวิตได้ซึ่งผู้ปกครองทุกๆคนสามารถฝึกและส่งเสริมให้ลูกเป็นเด็กที่มีทักษะการแก้ปัญหาได้ดังต่อไปนี้รู้จักหาต้นเหตุของปัญหาเวลาที่ลูกมีปัญหาสิ่งที่ผู้ปกครองทุกคนควรทำก็คือสอนให้รู้ว่าแทนที่ลูกจะร้องไห้งอแงลูกควรค่อยๆคิดและทำความเข้าใจว่าปัญหาคืออะไรและพิจารณาต้นเหตุที่ทำให้เกิดปัญหาเช่นปัญหาคือลูกอยากหยิบของเล่นบนโต๊ะที่สูงเกินกว่าจะเอื้อมหยิบถึงสาเหตุก็คือของอยู่สูงและลูกตัวเล็กเกินกว่าที่จะเอื้อมถึงนั่นเองรู้จักคิดวิธีแก้ปัญหาเมื่อรู้ว่าปัญหาและสาเหตุของปัญหาคืออะไรลองชวนลูกคิดว่าจะแก้ปัญหานี้ได้ด้วยวิธีไหนบ้างเช่นถ้าลูกอยากหยิบของที่อยู่สูงแต่ลูกสูงไม่พอเอื้อมแล้วก็ไม่ถึงวิธีแก้ไขก็คือทำให้ตัวเองสูงขึ้นด้วยการขึ้นไปยืนบนเก้าอี้แล้วลองหยิบอีกครั้งที่สำคัญก็คือคุณพ่อคุณแม่อย่าลืมสอนให้ลูกรู้ว่าวิธีแก้ปัญหามีได้มากกว่า1วิธีเสมอบางครั้งวิธีที่ลูกเลือกใช้อาจไม่ได้ผลลองคิดหาวิธีที่2เช่นเดินไปเรียกผู้ใหญ่ให้มาหยิบให้หรือสอนให้ลูกลำดับความเป็นไปได้ว่าจะเลือกแก้ปัญหาด้วยวิธีไหนก่อนที่มีโอกาสเป็นไปได้มากกว่าและมีความเสี่ยงที่จะเกิดผลเสียตามมาน้อยกว่าเปรียบเทียบข้อดีและข้อเสียของวิธีแก้ปัญหาเมื่อลูกคิดวิธีแก้ปัญหาได้มากกว่า1วิธีผู้ปกครองควรสอนให้ลูกรู้จักวิเคราะห์และเปรียบเทียบข้อดีข้อเสียของแต่ละวิธีเช่นถ้าลูกขึ้นไปยืนบนเก้าอี้แล้วพยายามหยิบของเองข้อดีคือลูกอาจจะหยิบของได้ทันทีแต่ก็ต้องเสี่ยงว่าจะตกเก้าอี้บาดเจ็บและทำข้าวของเสียหายได้แต่ถ้าเลือกไปบอกให้ผู้ใหญ่มาช่วยหยิบอาจใช้เวลามากกว่าแต่ก็ปลอดภัยกับตนเองมากกว่าเช่นกันเลือกวิธีแก้ปัญหาที่ดีที่สุดเมื่อสอนให้ลูกพิจารณาและเปรียบเทียบข้อดีข้อเสียของแต่ละวิธีที่จะนำมาใช้แก้ปัญหาแล้วควรเลือกวิธีที่มีโอกาสทำสำเร็จมากที่สุดหรือเสี่ยงที่จะเกิดความผิดพลาดน้อยที่สุดแต่ด้วยประสบการณ์การคิดหาวิธีแก้ปัญหาของลูกอย่างน้อยผู้ปกครองอาจต้องคอยให้คำแนะนำให้ลูกคิดอย่างรอบคอบและเมื่อเลิกแล้วก็ต้องยอมรับผลลัพธ์ที่ตามมาด้วยเสมอนำวิธีแก้ปัญหาไปใช้จริงเมื่อได้ข้อสรุปว่าจะแก้ปัญหาอย่างไรแล้วถึงเวลาที่ลูกจะต้องลงมือแก้ปัญหาด้วยตัวเองและหากสุดท้ายวิธีของลูกจะใช้ไม่ได้ผลผู้ปกครองก็ไม่ควรตำหนิหรือซ้ำเติมที่ลูกไม่สามารถแก้ปัญหาด้วยตัวเองได้แต่ควรชื่นชมและให้กำลังใจที่ลูกมีความพยายามที่จะคิดหาทางแก้ปัญหาและจะให้ลูกลองใช้วิธีอื่นต่อไปหรือค่อยยื่นมือให้ความช่วยเหลือลูกตอนนั้นก็ยังไม่สายทั้งหมดนี้คือเคล็ดลับวิธีสอนลูกๆหลานๆฝึกให้มีความสามารถในการแก้ปัญหาได้ซึ่งหากบุตรหลานของท่านทำได้ก็จะกลายเป็นคนที่มีความสามารถในการรับมือและจัดการปัญหาได้เป็นอย่างดี